สวัสดีครับมาพอกับช่องอีสานพ่อกระเทินครับผมมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาครับผมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนี่ครับกุ้งตัวใหญ่พี่น้องพาหลังก่อนพาหลังเอาเส้นดำๆมันออกพี่น้องนี่เส้นดำๆมันออกบรรยากาศฝนกำลังสิตกครับนี่แจ่มๆเลยน้องนี่หลังจากแกะเสร็จแล้วครับพ่อก็เฮ็ดแบบใส่น้ำปลาไปเลยครับใส่น้ำปลาใส่น้ำแข็งครับผมใส่น้ำแข็งครบเลยครบไว้ครับผมเท่ากับใส่โซดาแค่ทิ้งไว้ประมาณ30 นาทีครับผมวันนี้เราไปเฮ็ดน้ำจิ้มต่อครับผมน้ำจิ้มซีฟู้ดเว้าผิดบ่แม่นน้ำจิ้มต่อสวัสดีครับสวัสดีแบบเป็นทางการพี่น้องวันนี้สิมานี่กุ้งแช่น้ำปลาครับผมราดน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผมที่เด็ดครับผมแจ่มเลยหรือไงเลยครับเด็ดน้องมื้อนี้เต็มเหนียงอีกครับผมลองมึงกันนะหวานมากพี่น้องหวานครับหวานแห้งเดี๋ยวบอกนาวครับผมมันภาษาใจหมวดไปเลยครับผมได้ก็น้ำจิ้มอีกสุดยอดเลยเนี่ยที่เด็ดครับภาษาใจเต็มเหนียงครับผมเลยแช่น้ำแข็งแล้วก็โซดาแล้วก็น้ำปลาครับผมกุ้งมันกรอบครับผมกรอบและหวานนะครับกุ้งมันยังใสๆอยู่เลยครับยอดครับจังโอครับทำยังไงมาเข้าใจกับจากลาดเลยแซ่บครับมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง
แซ่บกุ้งเขาเอามาขายตัวใหญ่ครับน้ำจิ้มที่ปูดบะไหล่ตำครับปั้นเอาเลยครับสุดยอดมากครับมาสูตรน้ำจิ้มที่ปูดกับมีบอกพริกครับผมหากกะทิกระเทียมน้ำปลาบอกนาวครับผมผงนัวอยากใส่เผ็ดก็ใส่บอกพริกหลายครับผมตามใจชอบเลยตัดคำใหญ่เลยก็น้ำตามอีกครับการบอกแจงน้ำอีกตั้งโอมม่วนไต้ครับจังสิเลยทุกอย่างดีผมมีแต่มาละตัวใหญ่มองไปถ้าอยากว่ามันสีข้าวบ่ข้าวครับข้าวเดียวเบิดกุ้งเขาสดมากครับบริสื่อน้ำร้านครับเขาเอามาขายสื่อ100เขาแถมให้ประมาณอีกกำหนึ่งนะได้หลายนั่นเห็ดว่าท่านเบิดอยู่ย่านมันข้าวล่องเห็ดเบิ่งแค่แรกครับสุดยอดเลยบอกข้าวเลยสุดยอดเดี๋ยวครับตัวยังไงนี่หรือหวานครับแซ่บ
ตัวไงขอกันบอลเนาะโอ้ขอกันครับมึงกินข้าวเลยโอ้ยสุดยอดสุดยอดออกมาเลยถอดปอกถอดปอกทำยังไงพี่น้องในเบิ้งไกลสดความเต็มสั่นไปอ่ะมากินน้ำกันเด้อครับพี่น้องปอกครับปอกมีไงรูปจอดเลยพี่น้องแบบบ่เสือล่องไปเฮ็ดเบิ่งครับกับเต็มเนียงแล้วครับกับขอบคุณครับผมคนที่เขามารับชมครับผมแต่คนที่ติดตามอยู่แล้วครับผู้ใดพระท่านติดตามกับฝากติดตามในเด้อครับช่องอีสานพ่อกระเทือนครับ